หลังจากใส่แล้วเอาหอมมาใส่กันหอมรวมนี่หอมบัวหอมแขกมีหอมใบมะกรูดสะระแหน่สะระแหน่ภาชนะใส่เลยครับข้างหม้อต้มน้ำไว้หอดเดือดเทลงเลยคนพอน้ำนัวมันออกคนนี่ออกมาใส่น้ำปลาปึ๊บพริกผงเก็บลายก็ใส่ลายปึ๊บพอชูรสปึ๊บชูรสใส่ลายแสบลายเอาขัวใส่ที่หลังเคล็ดลับนะครับกันเอาขัวใส่ที่หลังหมูกับหอมใส่มะนาวบีบลงไปเปียงให้มักสมลายแกใส่ลายสมลายแกใส่หน่อยขัวเวลาเขาตำไว้ใส่ถุงนะครับมัดไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ขัวหอมโดนหอมนานปึ๊บก้นน้ำตกต้องมีน้ำคลุกคลิกมีน้ำคลุกคลิกนี่มันจะไม่อร่อยใส่หอมลงไปหอมรวมปึ้มคนครับซิมอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมใส่เกลือใส่แต่น้ำปลาบ่ได้ต้องใส่เกลือเพิ่มความนัวเพิ่มความกลมกล่อมหลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปหลายหอมใส่ขั้นตอนที่ใช่คน
จอดมาหั่นนิดหน่อยเลยเพิ่มหมูชูรสลงไปนิดหน่อยยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ปรุงแล้วแต่ชอบแห้งหน้าดีครับผมเรียบร้อยเอาแบบเราไม่กินนะครับเด้อสวัสดีครับ